ใหญ่อะแต่ว่าไม่ต้องเช็คนะว่าคนใดใช่เมื่อกี้ก็เลยบอกมันบอกว่ายังไอ้ต้นที่ฝั่งนี้ไม่ต้องจับนะคนลงยากด้วย这两天的有什么拿过去拿好。